ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นคลิปสำหรับมือใหม่นะครับแต่ว่าข้อมูลเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลที่คนที่เคยเล่นแล้วเนี่ยจะยังไม่รู้นะครับหรือว่าถ้าคิดว่ารู้หมดแล้วเนี่ยก็สามารถแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับผู้เล่นที่อยากจะเล่น Axie Origin ก็ได้นะ Axie Origin เนี่ยเป็นเกมที่กำลังจะมาแทนตัว Axie Infinity V2 ในอีกไม่นานนะครับคำถามคือเราจะเริ่มเล่นยังไงผมต้องบอกก่อนว่าวิธีการเล่น Axie Origin น่ะต่างจาก Axie V2 โดยสิ้นเชิงนะครับมาทำให้ผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่เนี่ยเริ่มเล่นพร้อมกันแล้วก็ได้เริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกก็คือตอนนี้ Axie Origin เนี่ยยังเป็นอัลฟาอยู่นะครับเปิดให้เล่นฟรีแล้วก็ยังไม่มีการเอิร์นนะแต่ว่าในอนาคตจะมีการเอิร์นแน่นอนถ้าตัวเกมเต็มออกมานะครับสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เข้ามาที่ axieinfinity.com นะครับเสร็จแล้วด้านขวาเนี่ยจะเห็นน้องบูบ้าอยู่ก็กดเข้าไปจะสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งลิงก์ซ้ายลิงก์ขวาเลยนะเพราะว่าทั้ง2ลิงก์เนี่ยก็เป็นมาวิสับเหมือนกันนะครับถ้าสมมติว่าโหลดมาแล้วก็ทำการติดตั้งเหมือนติดตั้งโปรแกรมปกตินะครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาโหลด Ronin Wallet นะครับซึ่ง Ronin Wallet เนี่ยเป็น extension มีทั้งในมือถือแล้วก็มีทั้งในคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับหลังจากที่เราโหลด Ronin Wallet แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเซตอัพอีเมลในการเข้าเล่นเกมกันนะครับกดลิงก์ตัว Axie Official Marketplace เนี่ยหลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยก็กดล็อกอินด้านขวาบนก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับเสร็จแล้วก็ทำการล็อกอิน Ronin Wallet ให้เรียบร้อยแล้วก็กด connect ด้วย Ronin Wallet พอเราเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะมีให้ทำการ connect ตัวอีเมลเนี่ยเราก็ใส่อีเมลที่จะทำการเข้าเล่นเกมตรงนี้เพื่อเป็นการเชื่อมอีเมลกับตัว Ronin Wallet เข้าด้วยกันนะครับหลังจากที่เราเชื่อมอีเมลกับ Ronin Wallet แล้วเนี่ยเราก็มาเปิด Mavis Hub นะครับเพื่อที่จะทำการล็อกอินเข้าเล่นเกมแล้วก็ใส่อีเมล password แล้วก็กด click to verify เนี่ยแล้วก็กด captcha ไปให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็กดล็อกอินจะเห็นได้ว่ามี2เกมนะข้างบนเนี่ยเป็น Axie Infinity ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็น Axie Infinity Origin นะครับก็ให้กดข้างล่างเสร็จแล้วก็กด install เสร็จเนี่ยก็สามารถกดเข้าเล่นได้เลยครับหลังจากที่เข้าเกมมาแล้วเนี่ยก็ใส่อีเมลกับพาสเวิร์ดที่ทำการเชื่อมกับ Mavis Hub นั่นแหละครับแล้วก็กด sign in เข้าไปหลังจาก sign in แล้วเนี่ยมันจะถามว่าคุณยังไม่เคยมี account ต้องการจะ create account ไหมก็กด yes ไปนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ชื่อที่คุณต้องการพอใส่ชื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็กดโอเคก็จะเริ่มเล่นเกมได้แล้วนะครับ Axie Infinity Origin เนี่ยเป็นเกมแนว turn based card game นะครับที่สามารถให้เราจัดเด็กได้เองจากการเลือก Axie 3 ตัวนะครับตอนนี้เกมก็จะแบ่งเป็น2โหมดด้วยกันก็คือโหมด Adventure กับโหมด Arena นะครับ Axie 1 ตัวเนี่ยประกอบไปด้วย6พาร์ทด้วยกันนะครับพาร์ท1พาร์ทหรือชิ้นส่วน1ชิ้นส่วนเนี่ยจะทำให้เรามีการ์ดในกองใน1ใบนั่นเองซึ่งส่วนประกอบของ Axie เนี่ยก็จะมีตาหูเขาปากหลังแล้วก็หางใน1ทีมเนี่ยถ้าเราจะเล่นได้เนี่ยต้องมี Axie 3 ตัวนะครับทำให้เด็กของเราเนี่ยจะมีการ์ดรวมทั้งหมด18ใบด้วยกันตอนนี้เนี่ย Axie แยกเป็น2ประเภทนะครับก็คือ Axie Free ที่เป็น Axie Starter บวกกับ Free Axie อีก2ตัวที่ได้รับจากการที่เราได้เล่น PVE นะครับซึ่ง Starter Axie เนี่ยก็จะมีรวมกัน5ตัวด้วยกันนะครับก็คือมี Oleg ที่เป็น Plant Booba เป็น Beast Puffy เป็น Aqua Ina เป็น Plant แล้วก็ Trip เป็น Beast นะครับส่วน Axie อีกประเภทนึงเนี่ยเป็น Axie ประเภทที่เราต้องเสียตังค์ซื้อนะครับหรือเรียกอีกอย่างได้ว่าเป็น on chain Axie นั่นเองซึ่งเราจะสามารถซื้อได้จาก marketplace นะครับแต่ว่าสำหรับคนเล่นใหม่ที่อยากลองเล่นเฉยๆเนี่ยมีแค่ starter Axie ก็สามารถเล่น origin ได้แล้วนะครับ PVP เนี่ยสามารถนำตัวฟรีไปเล่นได้แต่ว่ารางวัลใน arena หรือว่า PVP เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าเรามี Axie ฟรีกี่ตัวยิ่งเรามี Axie ฟรีเยอะเนี่ยเราก็จะได้รางวัลน้อยลงนะครับวิธีการเล่นพื้นฐานนะครับในเด็กของเราเนี่ยจะมี18ใบถูกไหมทุกตาเนี่ยเราจะจั่วมา5ใบนะครับแล้วก็ energy ของเราเนี่ยจะมี3 energy ทุกๆเทิร์นเมื่อกดจบเทิร์นเนี่ยการ์ดที่อยู่บนมือเนี่ยจะถูกทิ้งลงบนกองทิ้งนะครับเสร็จแล้ว energy เนี่ยก็จะถูกรีเซ็ตส่วนเรื่องการต่อสู้เนี่ยก็คือ Axie ทุกตัวเนี่ยจะมี HP เริ่มต้นอยู่ที่320เราต้องจัดการ Axie อีกฝั่งให้หมดทั้ง3ตัวนะครับเราถึงจะชนะต่อมาก็คือการคราฟเนี่ยเราตอนนี้เราสามารถคราฟได้อยู่2อย่างหลักๆก็คือรูนเนี่ยมันจะเป็นของเสริมพลังให้กับตัว Axie ซึ่งรูนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับคลาส Axie ว่า Axie คลาสนั้นเป็นคลาสอะไรอย่างเช่น Plant เนี่ยก็สามารถใส่รูน Plant ได้แล้วก็สามารถใส่รูนทั่วไปได้อีกอย่างนึงเนี่ยคือ Charmซึ่ง Charm เนี่ยเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการ์ดถ้าสมมติว่า Axie ของเราที่เป็น Aqua เนี่ยมีพาร์ทต่างๆที่เป็นพาร์ท Aqua เนี่ยเราสามารถเอา Charm ที่เป็น Charm ของ Charm Aqua เนี่ยมาใส่ก็ได้หรือว่าเป็น Charm ของ Charm ทั่วไปมาใส่ก็ได้โอเคต่อมาผมจะมาอธิบายเรื่องหน้า UI นะครับด้านซ้ายล่างเป็นตัว Axie ก็คือตัว Axie ทั้งหมดที่เรามีว่ามีตัวอะไรบ้างรวมถึงตัวฟรี5ตัวด้วยนะครับแล้วก็ขวาบนสุดเนี่ยจะเป็นการซิงค์ถ้าสมมติเรากดเนี่ยมันจะทำการรีซิงค์ใหม่แล้วก็จะอัปเดตว่าใน account ของเรามี Axie ตัวไหนบ้างนะครับต่อมาเนี่ยคือทีมนั่นเองก็คือการ build Axie ทีมว่าเราจะ build เป็นทีมอะไรตรงไหนตรงนี้ตัวเรียกก็น่าจะสอนแล้วนะครับหน้าต่อมาก็เป็น inventory นะครับก็คือกระเป๋าของเรานั่นเองกระเป๋าของเราก็จะมีมูลชาร์ดแล้วก็รวมถึงรูนแล้วก็ชาร์มด้วยนะครับก็จะมา display ใน inventory เช่นกัน collection เราก็จะสามารถดูได้หลายอย่างว่าในเกมนี้มีรูนหรือชาร์มอะไรบ้างอย่างเช่นอันนี้รูนเป็นรูนทั่วไปรูนของบีสรูนบัคหรืออะไรต่างๆรวมถึงชาร์มใช่ไหมครับเป็นชาร์มทั่วไปชาร์มบีสชาร์มเลิฟไทแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็เป็นการ์ดเราสามารถมาหาได้ว่าการ์ดใบไหนทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะลองเซิร์ชว่า week
ก็พวกนี้ก็จะเป็นการที่มีวีคทั้งหมดเลยนะครับหน้าต่อมาหน้านี้แทบจะเป็นหน้าที่สำคัญที่สุดและในตัวอัลฟานะครับก็คือการนั่งคราฟรูนและชามนั่นเองก็คือเราจะใช้มูลฉาของเราเนี่ยในการคราฟรูนแล้วก็ชามจะเห็นได้ว่ามันมีเลเวลด้วยนะครับสาเหตุที่มันมีเลเวลเนี่ยเพราะว่ายิ่งเราคราฟเยอะเนี่ยเราก็จะยิ่งปลดของเยอะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยคือของที่เราสามารถคราฟได้นะเพื่อที่จะมาเพิ่มโอกาสให้กับเรานะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมันเขียนว่า Moon Dust Rare ก็คือลดอัตราการดรอปของปกติแล้วก็เพิ่มอัตราการดรอปของ Rare Epic แล้วก็ Mystic นั่นเองตรงนี้ก็เป็น Ancient Moonstone ก็จะทำการเพิ่มโอกาสที่จะได้รูนนะครับแล้วก็ลดโอกาสที่จะได้ชามแล้วก็เวล6กับเวล8เนี่ยก็เป็นเหมือนกับไอ้ Moon Dust อันนี้นะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าถ้าเราปลดล็อกการคราฟชามแบบใช้ 1,000 มูลชาร์ดแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าใช้นี้นะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันดีกว่าเยอะเนี่ยดูสิว่าถ้าสมมุติใช้100เดียวเนี่ยมันได้คอมมอน100%เลยนะแต่ว่าเนี้ยมันโอกาสออกคอมมอน 60% เสร็จแล้วก็ออกแร35ออกอีพิก 4.5 แล้วก็ออกมิสติก 0.5 นะครับตรงนี้เนี่ยดีกว่าเยอะแต่แน่นอนว่าก็ใช้มูลชาร์ดเยอะกว่านะครับแต่เราก็ปุ่ม play เราจะสามารถเลือกได้2อย่างก็คือมี adventure กับ arena เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ adventure ก่อนแล้วกัน adventure เนี่ยก็คือเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็จะได้ทั้ง exp แล้วก็ได้ทั้งมูลชาร์ดด้านขวาล่างเนี่ยจะเป็นกล่องที่ทำให้เราได้มูลชาร์ดเวลาเราเก็บดาวได้6 ดาว 15 ดาว 21 ดาวเนี่ยเราจะสามารถเปิดกล่องเพื่อจะได้รับมูลชาร์ดได้ส่วนกล่องด้านขวาบนเนี่ยเป็น foraging reward นะครับ foraging reward เนี่ยก็มันจะทำการนับเวลาไปเรื่อยๆแม็กที่12ชั่วโมงมันจะทำการให้มูลชาร์ดแล้วก็ exp กับเรานะครับเสร็จแล้วแต่ละด่านเนี่ยก็จะได้มูลชาร์ดด้วยนะผมแนะนำว่าสำหรับใครที่ขี้เกียจเล่น adventure เนี่ยเล่นถึงแค่สเตจ6ก็พอนะครับเพราะว่าฟีเจอร์ทุกอย่างเนี่ยก็จะปลดล็อกครบแล้วนะครับมาถึงฝั่ง arena กันบ้างฝั่ง Arena ตรงนี้เนี่ยมีทั้ง practice ที่เราจะมาทดลองสกิลเสร็จแล้วก็แรงตรงกลางแล้วก็ stamina วิธีคำนวณ stamina เนี่ยก็มีเขียนบอกอยู่นะก็คือ total stamina ก็คือ stamina ทั้งหมดเนี่ยได้มาจาก starter axis เนี่ยคูณ 0.5 แล้วก็ไปบวกกับตัว on chain axis เนี่ยคูณกับ3สมมุติว่าตอนนี้ปัจจุบันเรามี axis อยู่3ตัวถูกไหมเรามี axis ที่เป็น on chain ของเรา3ตัวก็3คูณ3เป็น9แล้วถ้าสมมุติเรามี axis ฟรีอีก5ตัวเนี่ยก็5คูณ 0.5เป็น 2.5 ก็ 2.5 บวกกับ 9 ก็จะเป็นประมาณ 11.5 น่าจะปัดลงนะครับแล้วก็ Stamina เนี่ยก็จะแคปอยู่ที่ 60 ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นโรนิน3นะโรนินตรงนี้เนี่ยคือตัวที่จะบอกว่าเราจะได้มูลชาร์ดเท่าไหร่ถ้าเรามี Axie ที่เป็น Axie on chain กี่ตัวนะครับอย่างเช่นตัวนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติเรามี Axie on chain 0 ตัวอยู่ในทีมเนี่ยก็จะเป็นโลนิน0แสดงว่าเราจะไม่ได้มูลชาร์ดเลยถ้าสมมุติเรามีโลนิน1 2หรือ3เนี่ยเราก็จะได้ตัวมูลชาร์ดมากขึ้นไปเรื่อยๆตามตัว Axie on chain ที่เรามีนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่ามูลชาร์ดหาได้ที่ไหนบ้างที่แรกก็คือในแรงนั่นเองถ้าเราชนะแรงเนี่ยเราก็จะได้มูลชาร์ดตามจำนวนแรงที่เราอยู่แล้วก็ตามจำนวน Axie on chain ที่เรามีนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ด้านขวาบนมีรูปกล่องตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราผ่านแรงไหนมาแล้วเนี่ยเราสามารถกดเคลมตัวมูลชาร์ดได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าสามารถเคลมได้ถ้ายังไม่เคยเคลมเนี่ยก็มาลองกดเคลมดูแล้วก็เอาไปคราฟของเล่นนะครับเล่นแรงชนะ1นะครับแล้วก็กล่องเวลาผ่านแรงเนี่ย2แล้ว3คือใน Adventure แต่ละด่านเนี่ยเราก็จะได้มูลชาร์ดเช่นกัน4คือใน Foraging Reward ที่เป็นกล่องตัวนี้นะครับเราสามารถกด collect ได้ก็กดเก็บมา5คือกล่องด้านขวาล่างตรงนี้ตามจำนวนดาวที่เราได้ถ้าผมได้21ดาวเนี่ยผมจะได้อีก1กล่องนะครับ6ก็คือตอนที่เราเลเวลอัพนั่นเองครับถ้าสมมุติเราเลเวลอัพเนี่ยเราก็จะได้ตัวมูลชาร์ดเนี่ยมาเป็นโบนัสด้วยไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่น่าจะได้ประมาณ500ถึง 1,000 สำหรับประมาณเวล4เวล5แน่นอนว่าในเกมนี้ก็จะมีการ์ดมากมายเลยถ้าสมมุติว่าอยากรู้ว่ามันมีการ์ดอะไรบ้างแล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างเนี่ยสามารถดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับ